วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไบโวยาชนะคะและวันนี้เราจะมารีแคปงานแต่งให้ฟังเรามีรายละเอียดที่แบบอยากจะเล่าแบบเยอะมากๆเลยโอเคสำหรับบล็อกนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะงานแต่งเราอ่ะมีทั้งหมด3ช่วงใช่ไหมซึ่งมันเหนื่อยมากเป็นมิวสิกเฟสในงานแต่งตัวเองนะคะแข็งตาเขาไว้แข็งตาเขาไว้รอจนพี่มอมออกจากห้องน้ำแล้วก็ชิลาหอมหน่อยต้องการแค่เท่านี้แล้วพอพี่มอมหอมเสร็จปุ๊บก็คือป๊อกกลับไปเลยอ่ะ สัญญาว่าจะไม่ดุพี่ตดเรามีภาพจำว่างานแต่งมันต้องเป็นวันที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องเครียดเยอะเพราะว่าตอนนั้นตัวเราเป็นเหมือนลูกโป่งที่อัดความเครียดแต่ไม่เจาะรูสักนิดนึงให้มันได้ระบายออกมาเลยอย่างที่เรากับพี่บอมมองกลับไปในวันแต่งเรามีความสุขมากๆจริงๆขอบคุณค่ะโอเคเล่าให้ฟังว่างานแต่งเราอ่ะมีทั้งหมด3ช่วงใช่ไหมซึ่งมันเหนื่อยมากคือคนปกติมันก็จะมีประมาณแบบ2ช่วงเท่านั้นก็คือแบบงานเช้ากับงานเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เฟิร์นมีทั้งหมด3ช่วงอย่างงานเช้าอ่ะเราก็จะมีธีมเป็นความแบบอบอุ่นความแบบว่าอยากให้มีผู้ใหญ่ที่รักและเคารพมาแบบแสดงความยินดีได้อวยพรรดน้ำสังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไปอย่างเรียบง่ายมากๆส่วนงานที่2มันเป็นงานที่สานฝันเฟิร์นสุดๆเลยอ่ะคือเฟิร์นดูหนังมาเยอะเฟิร์นก็เลยอยากให้มีงานว้าวอ่ะแล้วงานที่3ก็คือเราอะอยากจะให้งานกลางคืนของเรามีพิธีการน้อยที่สุดเราอยากจะปาร์ตี้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยโชคดีมากๆเลยค่ะที่คุณสามีเป็นแบบผู้บริหารผู้บริหารค่ายเพลงนะคะเราก็เลยได้มีคอนเสิร์ตค่ะเป็นมิวสิกเฟสในงานแต่งตัวเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปแต่ก็เอาเป็นว่าสรุปแล้วเรามีทั้งหมด3งาน3อารมณ์นะคะงานเช้าเราทำอะไรกันบ้างคะแบบเอางี้ดีกว่าเราตื่นตั้งแต่กี่โมง ฉันตื่นกี่โมงหรอฉันตื่นตี 3คือคืนก่อนอะต้องกินยานอนหลับเว้ยเพราะว่าเป็นคนที่หลับยากเพชรดาวค่ะพี่ขอยานอนหลับ1 เม็ดค่ะกินยานอนหลับไปประมาณ3 ทุ่มแต่พี่บอมอาบน้ำอยู่แล้วเราแบบเข้าใจป่ะเราอยากแบบเฮ้ยวันเดียวเราจะเป็นแฟนกันวันสุดท้ายอะพี่ก็เลยแบบว่าแข็งตาเขาไว้แข็งตาเขาไว้รอจนพี่บอมออกจากห้องน้ำแล้วก็ชิลาหอมหน่อยต้องการแค่เท่านี้แล้วพอพี่บอมหอมเสร็จปุ๊บก็คือป๊อกกลับไปเลยอะ ก็แบบโอเคนอนหลับเสร็จปุ๊บตื่นมาตี 3นัดช่างตี 3 ครึ่งมาแต่งหน้าแต่งอะไรกันเนาะก็แต่งตัวอะไรเสร็จประมาณ6 โมงคือต้องบอกว่างานเช้าอะความตั้งใจของเฟิร์นก็คือเฟิร์นจะตัดทุกอย่างพิธีที่มันไม่จำเป็นออกทั้งหมดบ้านเฟิร์นเลยจะไม่มีพวกพิธีแห่ขันหมากอะไรเลยเราอยากให้มันเป็นไปอย่างเรียบง่ายที่สุดก็คือมีตักบาตรกันตอนเช้าซึ่งอันนั้นอะเราก็จะเชิญแค่แบบคนสนิทไม่กี่คนเหตุผลไม่ใช่อะไรคือมันเช้ามากหลังจากที่เราตักบาตรเสร็จใช่ไหมเราก็ยังโชคดีที่แบบมีช่วงแกปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าได้พักผ่อนซึ่งฉันก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกอย่างที่เห็นคือถ่ายรูปจ้ะพอถ่ายรูปเสร็จถึงเลิกเรามีเลิกแบบว่าเป็นลงท้ายด้วยเลข 9เหลือ9 หน้าไงไม่มูเท่าไหร่ปกติอะถ้าเป็นแบบถ้าพิธีแบบเต็มอะนะมันก็จะต้องมีแห่ขันหมากใช่ไหมแล้วก็จะเป็นก้านประตูเงินประตูทองแต่ของเราพอตัดออกอะมันก็จะเหลือแค่ว่าโอเคผู้ใหญ่ทั้ง2 ฝ่ายอยู่บนเวทีเนาะแล้วก็เจ้าบ่าวเราอะก็จะต้องไปขอเราจากพ่อแม่คือระหว่างนั้นอะถามว่าเจ้าสาวอยู่ไหนเจ้าสาวอยู่ที่ใดๆที่โลเคชั่นมันจะสวยเพื่อรอให้พ่อแม่เราเซย์เยสแล้วเจ้าบ่าวก็จะเดินมาพร้อมดอกไม้1 ช่อเพื่อรับเราว่าแบบมาเป็นภรรยาของพี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากรู้มากว่าในงานมันเกิดอะไรขึ้นเว้ยระหว่างนั่งรอก็เลยบอกเพื่อนสนิทลูกไม้วิดีโอคอลหาแฟนมึงให้หน่อยแล้วประเด็นคือตื่นเต้นมากมันเป็นยังไงวะข้างในแล้วมันแบบอุ้ยผู้ชายกำลังจะเดินมารับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลั่นไปว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นจนปวดขี้เลยอะช็อกทั้งห้องช็อกทั้งห้องฉันหน้าแบบซีนที่พี่บอมเดินมารับเว้ยคือแบบภาพที่เราคิดมันดูโรแมนติกมากซึ่งตอนนั้นฉันก็คิดจ้ะแต่พอภาพที่ออกมาจากตากล้องเท่านั้นแหละรู้ป่ะเพลงอะไรขึ้นเอ้ากลายเป็นแม่เฉยเลยอะพอเจ้าบ่าวมอบช่อดอกไม้ใช่ไหมเราก็โอเคจ้าได้จ้าแล้วก็เดินเข้าไปในงานกันซึ่งหลังจากนั้นมันก็จะเป็นพิธีไทยที่เห็นแหละแต่เราไม่มียกน้ำชาตัดออกก็ไหว้พ่อแม่ให้ครบทั้ง4 คนแล้วก็สวมแหวนคือเราอะมีแหวน2 วงเนาะเป็นวงชูกับวงล้อมวงชูก็คือวงนี้เราจะใส่วงนี้ก่อนในพิธีไทยแต่จริงๆอะเรามั่นตั้งแต่กลางปีที่แล้ววงนี้เฟิร์นเลยจะแบบมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าตามพิธีไทยเนี่ยปกติเราก็จะต้องกราบตักผู้ชายแล้วผู้ชายก็ต้องเบ่งกล้ามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่
ไม่มีค่ะดิฉันไม่ทำค่ะฉันเขาเลือกกราบตรงแบบไม่ใช่กราบก็แบบก็ไหว้เนาะหนึ่งคือพี่มอมก็แก่กว่าเฟิร์นด้วยมันก็แบบไหว้ไม่แปลกอะไรเงี้ยแต่ขอไหว้แนบอกสินสอดเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะแบบว่าใบเฟิร์นหัวก้าวหน้าแต่ใบเฟิร์นมีสินสอดหรออะไรเงี้ยซึ่งก็บอกไปเลยว่าตอนแรกจะไม่มีแต่ว่าตามดวงอ่ะบอกว่าต้องมีก็เลยมีไม่มูเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าครอบครัวเฟิร์นคืนสินสอดหมดเลยค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นรับไหว้เนาะการรับไหว้เนี่ยก็เราก็จะเลือกแบบผู้ใหญ่ที่เป็นแบบญาติเราหรือว่าแบบเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราทำงานด้วยหรือแบบเคารพนับถือเนาะก็ให้ขึ้นมารับไหว้ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้างกินเวลาประมาณนึงเพราะฉะนั้นหลายๆบ้านเขาก็จะเลือกแค่แบบคนที่แบบสนิทมากๆจริงๆขนาดของพี่นะน่าจะประมาณแค่ประมาณไม่ถึง30คนอะลุกไม่ขึ้นขาชาแบบความรู้สึกที่ขาฉันหายไปไหนอย่างเงี้ยก็ถือว่าแบบโอเคเราก็ได้ไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็แบบรับพรเนาะจากผู้ใหญ่แต่ละคนแบบบางคนก็จะยินดีด้วยนะแล้วก็อวยพรไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีของรับไหว้ซึ่งแบบความฉลาดของพี่เอเราบอกก่อนว่าทีมคนจัดงานเราเนี่ยเป็นพี่เอเนาะทำทุกอย่างอย่าง professional มากๆแบบรู้งานมากทุกคนจะรู้ว่าแบบมีอะไรพี่เอค่ะพี่เอกับพี่แอคนะคะก็คือจะมีแบบเหมือน mock up ของชำร่วยเพราะว่าจริงๆของชำร่วยมันหนักมากแล้วเราก็จะทำเป็นกล่อง mock up นะคะแล้วก็พอลงมาเราก็ค่อยเอากล่องจริงไปอะไรอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงหลังน้ำพระพุทธมนต์เรียกง่ายๆว่ารดน้ำสังนั่นเองนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่แบบมีความหมายมากๆเลยเนาะงานเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเน้นความแบบอบอุ่นความแบบเล็กไม่ได้ใหญ่จริงๆเดคอเรชันไม่เยอะอะด้วยความที่เราเลือกสถานที่ที่มันแบบสวยงามมากๆด้วยตัวมันเองอยู่แล้วความเป็น glass house แล้วก็สีเขียวล้อมรอบอะไรเงี้ยเราเลยคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเดคอะไรมากมันก็สวยแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะปกติแล้วเนี่ยเขาจะคล้องพวงมาลัยใช่ไหมในช่วงรดน้ำสังแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนเราก็คุยกับพี่เอพี่แอคนะคะว่าเฮ้ยเราอะอยากเก็บพวงมาลัยไว้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกไม้สดเนี่ยมันก็อาจจะเสียได้ในวันนึงแต่เราอยากที่จะแบบเก็บไว้ตลอดไปอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเป็นแบบพวงมาลัยแบบนี้แทนซึ่งมันจะเข้าเดคอเรชันงานเช้าของเราเพราะว่าเดคอเรชันงานเช้ารวมไปถึงงานเย็นของเราเนี่ยตัวตกแต่งมันจะไม่ใช่ดอกไม้สดมันจะเป็นเปเปอร์คัตอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยทำเป็นเปเปอร์คัตนะคะแบบนี้แล้วก็เก็บได้แล้วก็มีดีเทลความเป็นเดซี่อยู่อีกนิดนึงด้วยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะใส่ตู้โชว์บ้านเราไว้นะคะน่ารักมากไหนๆเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการตกแต่งแล้วเนาะเราก็ขอพูดถึงอย่างแรกเลยคืออย่างที่บอกว่าทีม A The Wedding นะคะเป็นพี่เอพี่แอคนะคะแล้วก็ทีมนะคะที่แบบช่วยจัดสรรทุกอย่างได้แบบโหวันนั้นอะโล่งใจมากคือทุกอย่างมันออกมาดีประสานงานดีไม่มีอะไรตกหล่นไม่มีอะไรผิดพลาดเลยตบมือให้จริงๆอีกคนหนึ่งที่เฟิร์นไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือลูกไม้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเฟิร์นที่เรียนมหาลัยมาด้วยกันแล้วก็หลังเรียนจบนางก็ไปทำงานสายแบบเวดดิ้งอยู่แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสแล้วเคยคุยกันตั้งแต่เด็กๆเพื่อนเคยบอกว่าถ้ามึงแต่งงานกูขอเป็นคนจัดงานให้มึงนะแล้วลูกไม้ก็เป็นคนดีไซน์ทั้งหมดของงานทั้ง3งานเลยว่ามันจะประมาณไหนยังไงนะคะซึ่งมันรู้ใจเฟิร์นมากๆเราคุยกันมาตลอดเราโตมาด้วยกันเรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนชอบอะไรอะไรเงี้ยลูกไม้ออกแบบออกมาได้แบบตรงใจเฟิร์นมากและผู้ที่ทำให้ภาพในหัวเฟิร์นหลังจากที่ออกมาเป็นภาพแบบจากลูกไม้นะคะแต่คนที่ทำให้ภาพเหล่านั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็คือ VR Oi Studio ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทีม Decoration ของเรานะคะคือมันสวยมากจริงๆหลังเราจบงานเช้าแล้วงั้นเราไปที่งานวาวนะคะเล่าให้ฟังว่าเราดูหนังมาตั้งแต่เด็กคือฉันแบบเห็นในหนังที่แบบพ่อจะเดินส่งตัวเจ้าสาวมันมีแบบเด็กโปรยดอกไม้ส่งตัวให้เจ้าบ่าวแล้วก็ขึ้นไปแบบกล่าววาวแลกแหวนกันแบบอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบความฝันเราก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาบอกตรงว่ามันสิ้นเปลืองมากเพราะระยะเวลามันแบบสั้นๆเลยแค่สานฝันดิฉันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันต้องมีและน่าจะเป็นงานเดียวใน3งานที่มีดอกไม้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสั้นๆเนี่ยมันเป็นงานเดียวที่แบบขอมีอะไรที่มันเป็นความฝันดิฉันหน่อยนะคะสิ่งที่เฟิร์นชอบทุกคนน่าจะรู้คืออะไรคะเดซี่ค่ะเดซี่เท่านั้นค่ะเราก็เลยแบบมีธีมของตรงเนี้ยเป็นวาวแบบเดซี่ขอให้มีอะไรที่เป็นเดซี่ให้เยอะที่สุดซึ่งคุณโจ้ทำออกมาได้แบบคือตอนเห็นแบบลูกไม้ว่าสวยมากแล้วแต่แบบคุณโจ้ทำออกมาได้แบบที่น้ำตาจะไหลตลอดเวลาตอนเห็นเดคอเรชันมันแบบมันสวยมากคือดอกไม้ตรงทางเดินวอล์กเวย์มันเป็นแบบเดซี่หมดเลยที่โปรยดอกไม้อันนี้คือโอ้โหสุดยอดมันเป็นแบบกรวยที่มีดอกเดซี่แบบเนี้ยนี่คือเก็บกลับบ้านนะแต่ว่ามันจะดำหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยคือของจริงที่โปรยไว้แล้วก็แบบอาจจะมีเดินเหยียบมันคือความทรงจำที่ดิฉันแบบอยากจะเก็บไว้ก็เลยแบบเก็บกลับมาถึงแม้มันจะดำหรือจะอะไรแล้วก็คือคุณโจ้น่ารักมากเพราะว่ากำลังจะทำให้ใหม่อีก2อันเป็นแบบกรวยด้วยเนี่ยกรวยที่มีแบบโลโก้
ก้งานเราแล้วก็มีแบบดอกเดซี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างมันแบบตรงใจหมดเลยอะเริ่มตั้งแต่ตอนแรกที่แบบโอเคเดคอเรทมันแบบมันสวยมากแล้วก็ตรงนั้นอะซีนของที่ปาร์คไนท์เริ่มมันจะเป็นแบบต้นมั่งมีใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันขนลุกอะมันประทับใจมากๆอะตอนที่เดินเข้าเนาะมีน้องๆเด็กๆนะคะเป็นลูกของแบบคนที่เราสนิทหลายๆคนเนาะมีโปรยดอกไม้2 คนแล้วก็ถือแหวน1 คนแล้วเขาก็จะนำขบวนเราไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบคือเสียดายอะไม่ได้เห็นภาพนั้นนะอยากเห็นภาพเด็กโปรยดอกไม้มากเลยอะน่ารักเนาะแล้วคือแบบประเด็นตอนที่แบบเด็กเดินเข้ามาเสร็จแล้วช่วงที่พี่ใบเดินเข้ามากับพ่อก็มีเพื่อนพี่บอมที่แบบคอยเป่าดนตรีแบบบิ้วมาก ใช่คนรู้ คนนั้นเป็นเพื่อนสนิทพี่บอมเหมือนกันชื่อพี่เต๋อเขาเป่าเครื่องทรัมเป็ตซึ่งจะมีอยู่2 เพลงแรกที่พี่บอมเดินเข้าเป็น When a Man Loves a Woman แล้วก็เพลงที่2ก็คือเพลงที่เฟิร์นจะควงพ่อเดินเข้าอันนั้นคือเพลง Endless Love ซึ่งแบบมันเป็นวินาทีขนลุกอะเป็นซีนที่แบบว่าควงพ่อแล้วเดินเข้าไปแล้วมันจะร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความแบบตื้นตันนะแบบมันมีความสุขมากๆเลยอะมันมีความสุขมากๆจริงๆแบบภาพในฝันที่เราแบบอยากได้ทุกอย่างมันเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะมีเซเลบรนต์นะคะเป็นเหมือนคนที่จะนำกล่าวถ้างานเนี้ยจัดแบบศาสนาคริสต์เนี่ยมันก็จะจัดในโบสถ์แล้วคนที่พูดตรงนี้ก็จะเป็นบาทหลวงเนาะแต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เป็นศาสนาคริสต์เราอยากจัดให้มันเป็นแบบเป็นงานแบบที่เราชอบละกันโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเซเลบรนต์น่ะก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบาทหลวงนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่เราเคารพนับถือซึ่งเราก็เลือกนับปอยพอร์เทรตนะคะผู้ที่ทำให้ใบเฟิร์นกับพี่บอมมาเจอกันเนี่ยแหละให้เขามานำกล่าวเราอาจจะไม่ได้แบบทางการอะไรขนาดนั้นอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้แบบเป็นศาสนาหรืออะไรด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะเลือกแค่บางอย่างอย่างเช่นพอเราขึ้นไปถึงแท่นวาวปุ๊บอะเซเลบรนต์หรือว่านับปอยเนี่ยถามเราประมาณว่าแบบคุณ2 คนน่ะสัญญาว่าจะเป็นแบบสามีภรรยาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทั้งในช่วงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะตอบว่า I do มันเป็นความฝันของพี่เองพี่อยากพูดไอดูมากๆแล้วตลอดชีวิตเลย I do แบบฉันจะเทคคนนี้เป็นสามี I do อะไรอย่างเงี้ยจนน้าปอยแบบถามว่าที่เลือกภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะอยากพูดคำนี้ใช่ไหม ใช่ มันเป็นความฝันสัญจรเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยท่อนต่อไปนะปอยจะให้ต่างฝ่ายต่างกล่าวคำสัญญาซึ่งเขาเรียกว่า the vow vow มันคือคำปฏิญาณคำสัญญาต่อกันและกันมันจะไม่ใช่ท่อนที่เราจะพูดกับแขกแล้วนะ the vow มันคือสิ่งที่เราจะสัญญากับคนข้างหน้าเราอะไรเงี้ยพี่วอมก็พูดก่อนพี่วอมก็แบบอะไรประมาณว่าสัญญาว่าจะไม่ดุถ้าพี่ตด ใช่ แล้วคนก็ขำกันทั้งงานเลย พี่บอมก็บอกว่าจะดุให้น้อยลงอะไรเงี้ยจริงๆพี่บอมเขาไม่ได้ดุไร้สาระนะพี่บอมเป็นคนที่ดุแบบมีสาระแล้วคือประเด็นพี่บอมบอกว่าถึงพี่จะดุกับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่กับเพื่อนพี่จะดุเสมอแล้วทุกคนก็แบบ คนที่อาร์ตเนี่ยคือลูกน้องพี่บอมทั้งนั้นแหละค่ะว่าแบบยังดุกับกูเหรอ ส่วนฝั่งพี่เองเนี่ยสิ่งที่พี่กล่าววาวไปอ่ะพี่ก็มี2 เรื่องแหละหลักๆอ่ะนะก็คือการที่พี่บอกว่าเฟิร์นจะเรียนรู้จากกับพี่บอมในทุกๆวันเพราะเฟิร์นน่ะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาอยู่แล้วมันไม่มีใครเหมือนเดิมได้ตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะพี่สัญญาว่าพี่จะเรียนรู้จักกับพี่บอมทุกๆวันรู้จักกันใหม่ทุกวันเพื่อให้เรายังเข้ากันได้ดีแบบนี้รู้จักแล้วก็รู้ใจกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็อีกอันนึงที่น่าจะทำให้ทุกคนน้ำตาแตกสุดๆก็คือร้องเลยอีกคำสัญญาหนึ่งที่ให้ไว้กับพี่บอมแล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่พี่บอมอยากได้ยินที่สุดก็คือพี่สัญญาว่าพี่อ่ะจะรักแล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองให้มากขึ้นพี่รู้ว่าคำสัญญาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พี่บอมอยากได้ยินมากกว่าที่พี่จะบอกว่าพี่จะรักพี่บอมอีกอะเพราะว่าชีวิตพี่ทั้งชีวิตอะพี่รักคนอื่นมาตลอดเลยเว้ยลืมไปว่าคนที่เราควรจะรักที่สุดก็คือตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งพี่บอมเห็นเพจพอยนี้ของพี่มาตลอดเวลาที่คบกันแล้วเขาก็อยากให้พี่รักตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยพอกล่าววาวเสร็จก็จะเป็นวิธีแลกแหวนระหว่างที่สวมแหวนเนี่ยอันนั้นก็เราก็จะพูดอะไรกันอะไรอย่างงี้เนาะว่าแบบแบบฉันน่ะจะมอบแหวนนี้ให้เธอแทนอะไรอย่างเงี้ยของพี่บอมก็พูดฝั่งพี่บอมซึ่งฉันพูดภาษาอังกฤษอีกแล้วค่ะเหมือนพูดประมาณว่าแบบ I give you this ring as a symbol of my endless love I promise to love you support you and care you and stand by your side forever and everแล้วก็เป็นวิธีลดต้นส้มต่อคือปกติเนี่ยคนอาจจะแบบตัดเค้กหรือว่าแบบเทแชมเปญใช่ป่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่างานเรามันน่ารักอะมันเป็นแนวแบบน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะรดน้ำต้นไม้ เราก็เลยเลือกต้นส้มเพราะว่าต้นส้มอะมันเป็นแบบ1คือมันเป็นผลไม้มงคลด้วยที่รู้สึกว่าฟอร์มต้นส้มมันน่ารักมันแบบพุ่มมันน่ารักมันมีแบบส้มเป็นแบบพ็อปอัพสีเหลืองส้มแบบที่พี่ชอบเพราะพี่เป็นคนชอบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากแล้วต้นส้มเนี่ยจะบอกว่าคิดไว้นานมากแล้วนะเพราะว่าต้น
นส้มนี้พี่ให้ร้านที่ขายต้นส้มปลูกและเพาะแล้วเลี้ยงแล้วกำหนดเดือนเลยว่าเดือนพฤศจิกามันจะต้องออกผลเต็มแล้วก็เป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นในระยะเวลาประมาณครึ่งปีที่ตั้งแต่พี่ซื้อมาพี่ให้ร้านเขาดูแลแล้วเร่งให้มันอยู่ในกำหนดการเนี้ยซึ่งวันนั้นส้มก็น่ารักมากตอนนี้มันก็ได้อยู่ในบ้านพี่เป็นที่เรียบร้อยขอให้ทุกคนช่วยกันภาวนาว่าต้นส้มห้ามตายนะตา ตายไม่ได้นะเพราะฉันบอกว่าต้นส้มเนี่ยมันแทนความรักของเราที่กำลังจะเจริญเติบโตห้ามตายนะคุณส้ม ก็รดน้ำต้นส้มกันเสร็จใช่ไหมแล้วก็เป็นประโยคเด็ดที่บอกว่า Bomb may you kiss the bride แล้วก็แบบว่ามีดนตรีขึ้นมาแล้วทุกคนก็กรี๊ดกราดแล้วก็แบบว่ารู้ป่าวว่าจริงๆตอนซ้อมมันจะต้องมีซ้อมคิวพี่กับพี่บอมจูบกันไม่ได้มันแบบหันหน้ากันเจอกันแล้ว แต่ว่าในโมเมนต์นั้นมันก็แบบฟีลลิ่งมันมาเองก็แบบจูบกันจ้าจูบน่ารักโรแมนติกมากรูปสวยมากแล้วตรงนั้นเป็นท่อนที่คนถ่ายมาเยอะเราเลยได้เห็นสตอรี่เยอะไงพอจูบกันเสร็จเพื่อนเจ้าสาวก็จะมอบดอกไม้ให้เราแล้วก็เดินวอล์กเวย์ออกไปเพื่อที่จะไปโยนดอกไม้ค่ะทุกคนฉันก็โยนไปหันไปคนที่ได้คือหมอนกเบิร์ดไอวิวงานที่2แล้วที่เขาได้งานที่2แล้วที่เขาได้แล้วคือเขาร้องไห้เว้ยพี่ก็เลยถามว่าแกร้องไห้ทำไมเพื่อนบอกว่ากูได้ดอกไม้ทุกงานเลยแต่ยังไม่มีแฟนสักทีอยากจะบอกว่าในงานเราเนี่ยมันมีแบบดีเทลน่ารักหลายอย่างเลยอย่างเช่นน้ำผลไม้มีใครได้กินไหมคะกินน้ำผลไม้กันปะกินน้ำอะไรกันทับทิมแตงโมสับปะรดมันมี3น้ำพอดีเป๊ะๆเลยซึ่งพี่ก็ได้กินอันนี้เป็นน้ำผลไม้ของเลเล่นะคะเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นที่เฟิร์นชอบกินมากอยู่แล้วด้วยนะคะปกติถ้าซีซั่นที่แบบพีคๆของเขาเนี่ยก็จะมีมังคุดอุ้ยอร่อยมากแล้วอยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่น้ำผลไม้มันมีเป็นไอติมด้วยไอติมแบบอร่อยมากคือตอนนั้นพี่ก็ไปแจกการ์ดเพื่อนคนนี้ใช่ปะแล้วก็แบบบอกว่ามึงกูแบบไม่อยากกินกูลดความอ้วนอยู่สรุปหมดสั่งมา3อย่างหมดทุกอย่างอร่อยจริงๆแต่ว่ามันไม่อ้วนไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่ผสมน้ำตาลเลยมันจะเป็นแบบผลไม้สดๆเลยเพราะฉะนั้นวันนั้นที่ทุกอย่างได้กินมันคือผลไม้สดหมดเลยแล้วตู้ที่แบบเข็นมาคือมันน่ารักแบบมันเป็นหนึ่งในเดคอเรชันของงานฉันได้เลยเซิร์ชได้นะคะเลเล่ไปหาสาขาที่ใกล้บ้านที่สุดราชพฤกษ์ก็มีถ้าอยู่โซนนี้ก็เซ็นทรัลอีสต์วิวได้นะจ๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่ารักมากของงานเราแล้วก็เป็นที่พูดถึงก็คือตู้สติกเกอร์ค่ะทุกคนนี่อันนี้นะคะเป็นตู้สติกเกอร์ของ Day One Photo Booth นะคะซึ่งเฟิร์นเลือกเป็นแบบกล่องไม้เพราะเฟิร์นรู้สึกว่ามันแบบมันน่ารักพอมาอยู่ในงานแล้วมันจะแบบมันน่ารักแต่จริงๆมันมีเป็นตู้สติกเกอร์แบบตู้เลยแล้วก็มีเป็นแบบรถด้วยตอนแรกก็คือลังเลว่าจะเอาแบบไหนแต่ว่าคิดว่าแบบงานเรามันอาจจะมีบางกวนที่แบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเป็นตู้กล่องไม้เนี่ยน่าจะแบบตอบโจทย์สุดตัวแบบลายสติกเกอร์เนี้ยเราก็ให้คุณแป้นนะคะ Art You As Always เจ้าเดิมกับที่ทำการ์ดน่ารักให้เรานะคะมาเป็นคนวาดตู้สติกเกอร์ซึ่งบรีฟของเราก็คือทุ่งดอกเดซี่จากสีเทียนนะคะเหมือนเดิมซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยดีเทลก็คือแบบสีเทียนมากๆเลยเฟิร์นทำกรอบไว้2แบบก็คือเป็นแบบนี้เอาไว้ให้แขกเขียนคำอวยพรอันนี้ก็จะแบบให้แขกซึ่งมันก็จะมีทั้งแบบอย่างเงี้ยปริ้นเก็บไว้ให้แขกด้วยชุดหนึ่งแล้วก็จะมาอยู่ที่พี่ชุดหนึ่งเพื่อที่จะได้ดูว่าแบบอุ้ยแขกแต่ละคนแบบมีใครมาบ้างนะอะไรยังไงแล้วก็มีเป็นไฟล์ด้วยเขาก็จะให้ AirDrop ไฟล์ได้ก็จะเป็นดุกดิกซึ่งแบบทุกอย่างมันน่ารักมากอย่างพื้นหลังเฟิร์นก็จะเป็นเลือกสีเหลืองเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าเราชอบเดซี่เราชอบสีเหลืองแล้วมันน่ารักพี่รู้สึกว่ามันน่ารักสดใสก็แบบแฮปปี้มากๆนะคะมาถึงงานกลางคืนที่แบบว่าคนก็พูดถึงกันเยอะมากๆว่ามันไม่เหมือนงานแต่งงานนะคะมันคือเหมือนกับมิวสิกเฟสมากๆคืออย่างที่เราบอกว่าแบบแฟนเราเป็นแบบผู้บริหารค่ายเพลง Music Move อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะรู้จักคนในวงการเพลงเยอะแยะมากมายมีศิลปินหลายคนที่พี่บอมเคยทำงานด้วยน้องๆในค่ายอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นมันจะเป็นวันที่ถ้าใครมาก็จะรู้สึกว่าฉันมาดูคอนเสิร์ตนี่หว่า ตอนเตรียมงานนะเล่าให้ฟังเลยว่ามันเหมือนตอนจัดคอนเสิร์ตทุกอย่างเหมือนจัดคอนเสิร์ตมากทีมที่ทำก็คือทีมจัดคอนเสิร์ตเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบช่วงประชุมงานพี่แบบปิดหูปิดตาแบบไม่รู้เรื่องนะเพราะเขาคุยกันด้วยคำศัพท์คอนเสิร์ตที่พี่ฟังแล้วแบบฮะอะไรไม่เข้าใจเลยจริงๆแล้วประเด็นคือตอนแรกจริงๆงานกลางคืนพี่อยากมี first dance ก็คือเต้นรำแต่แบบ1นะอุปสรรคมันหลายอย่างมาก1คือชุดดิฉันใหญ่มากเพราะดิฉันอยากเป็นเจ้าหญิงชุดดิฉันก็เลยใหญ่มากและไม่สามารถที่จะเต้นรำได้แน่นอนค่ะด้วยสถานที่ที่มันจำกัดและชุดดิฉันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยโอเคตัดออกแล้วก็คิดว่าไหนๆเราทำ music face แล้วงั้นเราร้องเพลงกันดีกว่าเลิศมากเป่าสอนร้องเพลงไหนถ้าทำเป็น music face แล้วคนที่จะร้องเปิดก็คือดิฉันเองและเจ้าบ่าวของ
ดิฉันเองค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะร้องเพลงกันมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เฟิร์นเครียดที่สุดในงานแต่งก็ซ้อมร้องก็แบบเนี่ยอยู่บ้านอยู่บนรถซ้อมร้องแล้วพี่บอมเป็นคนจริงจังอะด้วยความที่เขาเป็นคนที่นอกจากเป็นผู้บริหารแล้วเขาเป็นซาวด์เอนจิเนียร์ด้วยเขาก็จะหูดีเป็นพิเศษผิดโน้ตผิดคีย์อะไรนิดนึงเขารู้หมดเลยพอพี่ร้องเพี้ยนปุ๊บกดหยุดเธอเริ่มใหม่ตรงนี้ไม่ใช่เนื้อผิดเธอพี่ว่าเนื้อท่อนนี้มันไม่ได้ร้องอย่างนี้นะเปิดเนื้อดูถ้ายังจำไม่ได้เปิดเนื้อเครียดงานแต่งอะจัดนะปกติคู่อื่นต้องทะเลาะกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ตรงกันฉันทะเลาะกันเรื่องร้องเพลงร้องไปก็เหมือนโดนแบบเธอมันผิดมันเพี้ยนมันเครียดมันเครียดมาก ก็ตื่นเต้นมากกับพาร์ทร้องเพลงเนาะงานกลางคืนเราก็เดินเข้างานมาซึ่งตอนที่เดินเข้างานมาก็คือขนลุกมากๆเหมือนกันอะมันก็เป็นขนลุกอีกครั้งอะเหมือนตอนงานวาวอะคราวนี้คนเยอะกว่าเดิมอีกอะแล้วทุกอย่างมันมืดดำหมดแล้วแบบสปอตไลท์ส่องมาที่เรา2คนแล้วเรามองไปแบบเฮ้ยแบบเพื่อนคือทุกคนแบบอยู่รายล้อมเราหมดเลยอะแล้วตอนที่เราเดินเข้าไปก็มีพี่เป้แซกก็เป่าแซกให้เราด้วยซึ่งเป็นเพลง Rocket to the Moon เป็นเพลงที่มีความหมายเพราะว่าเป็นเพลงที่พี่บอมเปิดตอนขอพี่แต่งงานขึ้นเวทีมาได้พูดถึงกันและกันอีกรอบมีแบบพี่นะปอยที่เป็นคนที่ทำให้เรา2คนขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วเราก็ร้องเพลงด้วยกัน2เพลงแรกเนี่ยคือเพลงที่พี่บอมเลือกคือหากันจนเจอเพราะว่าเราร้องที่คาราโอเกะด้วยกันครั้งแรกแต่ก็เพลงที่2คือรักไม่ต้องการเวลาอันนี้พี่เป็นคนเลือกว่าพี่รู้สึกมาตลอดว่านิยามของคู่เรามันคือรักไม่ต้องการเวลาจริงๆด้วยเลิกด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็ทำให้กว่าจะแต่งจริงเนี่ยก็2ปีแต่ว่าเราคุยกันแค่แบบเดือนนิดๆเราก็คุยกันแล้วแหละว่าจะแต่งงานเพราะฉะนั้นก็เลยร้อง2เพลงจ้าซึ่งแบบคือตอนซ้อมก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วตอนจริงไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วก็แบบว่าพอมาดูสตอรี่ทุกคนโอเคมันก็จะมีท่อนที่ไม่เพี้ยนแต่ก็จะมีท่อนที่แบบโอ้ my god ร้องเพี้ยนมากพอเปิดสตอรี่มาถึงนี้จะแบบปัดหนีเพราะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันร้องเพี้ยนมากทั้งที่ปกติพี่ร้องท่อนนั้นไม่เพี้ยนแต่ว่าขึ้นสูงยิ่งไม่ได้ยินเสียงตัวเองก็จะยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่คือมันน่ารักมากเว้ยแล้วอีกอย่างนึงที่สานฝันพี่คืออะไรรู้ปะทะเลดาวหุยน้ำตาไหลเลยแล้วมันก็โล่งมากเลยนะจริงๆแบบพอร้องเพลงไปแล้วตอนนั้นก็ไม่กังวลอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบเครียดมาตลอดวันนี้คือวินาทีปลดปล่อยแล้วก็แบบก็ร้องไปอะไรอย่างเงี้ยแบบขอแค่มีความสุขเราร้องให้คนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแฮปปี้มากแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดมิวสิกเฟสเลยแบบคือแบบว่าคนเยอะมากๆตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็สลับกันขึ้นมาร้องมีทั้งคุณอิงคุณบีนน้องคอปเตอร์ซีเรียสเบคอนซีลเจสเซตเตอร์กีฬากรแล้วก็มีแบบว่าคนที่ร่วมแจมอย่างเช่นแบบพี่แทนลิปตาก็ขึ้นมาร่วมแจมพี่อเล็กธีรเดชก็ไปตีกองอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าบางท่อนพี่ก็ไม่ทันเว้ยพี่ไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ตรงไหนมาเห็นสตอรี่แล้วแบบเอ้าฉันไม่ได้ดูและก็ที่พลาดไม่ได้ค่ะคุณเป๊กมาร้อง2รักในงานแต่งในฉันค่ะรู้สึกว่าคอมพลีทการแต่งแล้วแต่ฉันรู้ความลับอย่างหนึ่งว่าพ่อฉันเป็นคนขอเพลงนั้นพ่อฉันเองแล้วเราก็มีมะปางก็ขึ้นมาแจมด้วยคือแบบมีหลายคนเลยที่แบบว่าไม่ได้นัดกันไว้ว่าเฮ้ยขึ้นมาร้องให้หน่อยได้ไหมแต่เขาก็ขอคือแบบว่าเต็มใจที่จะแบบอยากขึ้นมาแจมอะไรอย่างเงี้ยมีน้องเบลดิฉันก็ขึ้นไปแจมแบบเอาปากกามาวงอะไรอย่างเงี้ยกับน้องทุกคนก็บอกว่ามันสนุกมากมันเป็นเหมือนแบบงานเทศกาลดนตรีแล้วก็จริงๆมันเหมือน after party ตั้งแต่แบบเริ่มงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มี lucky draw คือของชำร่วยเนี่ยงานเช้าเราจะเป็นเทียนเนาะเพราะผู้ใหญ่เยอะเราอยากจะให้อะไรที่มันแบบจับต้องได้มีกลิ่นหอมเห็นแล้วนึกถึงงานเราแต่งานเย็นอันนี้สังเกตจากตัวเองว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยหยิบของชำร่วยกลับบ้านเพราะขี้เกียจไม่มีมือหยิบกลับไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าให้อะไรดีที่มันจะไม่ลำบากแขกแล้วก็ยังสนุกด้วยได้ลุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยให้เป็นสลากกินแบ่งอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะไปลุ้นวันที่16ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยในงานเราก็จะมีลัคกี้ดรอด้วยก็จะเป็นแบบที่พักและนอกจากนั้นก็จะมีโปรดักต์ของทางสิงห์ทางลีโอด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ของเราก็จะมีเครื่องดื่มนะคะหลากหลายมากๆมีทั้งแบบเลมอนโซดาแล้วก็มีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ยังส่งโปรดักต์มาให้เราแบบได้จับลัคกี้ดรอกันด้วยก็ต้องขอบคุณทางสิงห์ทางลีโอด้วยนะคะสิ่งหนึ่งที่แขกชมเยอะมากคืออาหารงานฉันอร่อยอันนี้ชมตั้งแต่แขกงานเช้ายันแบบงานเย็นพวกเราเป็นคนไปลองชิมด้วยตัวเองก็คือมีพี่แอ๊กนั่นแหละเป็นคนแนะนำเพราะว่าพี่แอ๊กอย่างที่บอกว่าจัดงานแต่งมาเยอะแล้วก็จัดที่ปักนายเลิศบ่อยก็จะรู้ว่าแบบอะไรอร่อยที่เป็นแขกแบบโอ้สุดยอดมากอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำมาพอไปกินปุ๊บแบบอร่อยมากน้องๆได้กินหมี่น้ำปลากันปะอร่อยมากอร่อยมากใช่มะปางบอกว่ามะปางกินเย็นตาโฟไป3ถ้วยงานเช้ามีบีฟเวลลิงตันได้กินกันปะอดไม่ทันเสียใจมากบีฟเวลลิงตันอร่อยมากโอถึงนายกี่อะไรก็อร่อยมากพี่กินแบบปกติพี่ไม่ค่อยกินของหวานตอนนี้แบบอาจจะเหนื่อยด้วยแล้วมันกินแล้วมันชื่นใจคืออาหารอร่อยมากอันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งแบบพี่แอ๊กแล้วก็ปักในเลิศดีเทลเล็กๆอีกหลายอย่างที่มันแบบน่ารักมากๆอย่างเช่นสติกเกอร์ ATK นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้ของน้องเพชรดาวนะคะก็คือติดไว้จนถึงทุกวันนี้มันเป็นเดซี่แล้วอันนี้คือจะบอกว่าแบบพี่เอเป็นคนทำเองด้วยนะเป็นคนแบบทำเองเลยแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นสติกเกอร์เองเลยนะคะ
นะคะแบบน่ารักมากเวลาเราเห็นแบบแขกเดินมาแล้วติดแบบดอกเดซี่อยู่ที่เสื้อคือมันแบบมันน่ารักมากๆเลยอะแล้วก็จะบอกว่างานเราไม่มีแบ็คดรอปเพราะว่าเราอยากจะแบบเดินทักทายแขกคิดผิดไปนิดนึงแต่ก็คิดถูกเข้าใจปะเราลืมไปว่าเราเดินทักทายแขกไม่ได้หรอกมันจะมีคนรอถ่ายรูปกับเราแต่สิ่งที่คิดถูกคือก็คิดถูกแล้วที่ไม่มีแบ็คดรอปเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้มันซิมเพิลที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าด้วยสถานที่มันสวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะถ่ายกับแขกตรงไหนก็ได้แล้วสถานที่ก็สวยมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ถ่ายรูปแขกเดินไปคุยเดินไปทักทายถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วก็เฟิร์นมีรูปที่จะลงในงานเยอะมากเพราะฉะนั้นเดือนนี้เฟิร์นจะขอลงรูปงานแต่งตัวเองแบบรัวๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหรือถ้าเบื่อก็ไม่เป็นไรเฟิร์นก็จะลงอยู่ดีลงรัวๆไปเลยชีวิตหนึ่งเป็นเจ้าสาวแค่ครั้งเดียวเราก็จะลงรัวๆเลยอย่างกล้องหลักเราเนี่ยจะเป็น Nose Photography นะคะก็จะเป็นพี่โนเราชอบผลงานเขาอยู่แล้วเราชอบความที่แบบมันดูไม่จริงจังมากๆมันดูเป็นแบบเป็นกล้องหลักที่ดูแคนดิดสีที่เขาเลือกมันก็จะมีความแบบเป็นเรามากๆเพราะฉะนั้นรูปหลักเรานะคะของกล้องพี่โนก็จะสวยมากๆเดี๋ยวเราจะมีแบบลงให้ดูกันเรื่อยๆนะคะทีมวิดีโอทีมหลักค่ะก็จะเป็นยัวบัตเลอร์นะคะชื่อต้นว่านเนี่ยเป็นคนตัดต่อคนแรกของเพจไบโวยาต้นว่านเป็นคนที่มีมุมมองที่ดีเพลงเพราะมากเมื่อก่อนคนจะเม้นถามตลอดเลยว่าเพลงอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะชมเรื่องการตัดต่อแบบเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะแบบว่าทวิสต์มาเป็นเพจที่มันมีความไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ต้นว่านถนัดตัดแบบความแบบเที่ยวความอะไรแล้วอย่างตอนนี้คือว่านทำทางเวดดิ้งแล้วด้วยก็อาจจะแบบไม่ได้มีเวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ายังนึกถึงต้นว่านอยู่เพราะว่าว่านเป็นคนที่แบบช่วยเรามาตลอดแบบทำให้มันไบโวอยากเป็นวันนี้ต้นว่านคือหนึ่งในคนที่ตั้งขายเพราะฉะนั้นในวันสำคัญของเราเราก็อยากจะให้เขามาเป็นคนที่เก็บภาพให้เราเพราะเรารู้ว่าเราจะไม่ต้องคุยอะไรเยอะเขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการอะไรเราไม่เคยต้องแบบอะไรกันมากมายเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราชอบอะไรเงี้ยก็เลยให้ว่านมาถ่ายนะคะแล้วก็นอกจากกล้องหลักนะคะก็จะมีพี่ๆหลายๆคนที่เฮ้ยอยากจะมาแบบเก็บภาพให้เรามาขอเป็นแคนดิดให้เรานะคะโหเยอะมีพี่เล็กอีมอด้วยพี่เล็กอีมอพี่เล็กพี่เบิร์ดฟูลฟิล์มนะคะก็มาเหมือนกันแล้วก็มีพี่เอ็กอิกนอพี่ใหม่นะคะพี่นนบ็อกช็อตเยอะกลัวพูดตกหล่นพี่โจโฟตาเย็นนะคะแล้วก็มีคุณวินส์นะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเฟิร์นก็ลง IG แล้วก็แท็กเครดิตให้อยู่แล้วนะคะก็ลองตามไปดูได้นะว่าแบบมีใครอะไรยังไงบ้างแต่ว่ารูปสวยมากทุกอันเลยคุณมีเวลาฟังสัก 2-3 วันไหมคะเฟิร์นรู้ว่ามันยากมากอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งของตัวเองให้ฟังละกันคือช่วงเตรียมงานแต่งเรามีภาพจำว่างานแต่งมันต้องเป็นวันที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องเครียดเยอะแล้วเราก็ปฏิเสธความรู้สึกตัวเองว่าแบบไม่ฉันจะไม่ร้องไห้ฉันกำลังทุกข์หรอไม่ฉันไม่ได้ทุกข์จนมีอยู่วันนึงอยู่ๆก็แบบทำงานอยู่แล้วก็ใจเต้นแบบตุบแบบรัวกองใส่ตอนนั้นคือตกใจเกิดอะไรขึ้นมันรู้สึกแบบลุกลี้ลุกลนรู้สึกใจเต้นรู้สึกแบบหายใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ไม่รู้เป็นอะไรลากยาวมาจนถึงตอนกลางคืนนอนไม่หลับพอหลับตาปุ๊บเต้นแบบแรงกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วเซิร์ชเน็ตคุณหมอ Google อีกแล้วว่านอนไม่หลับใจเต้นแรงตอนนั้นไปเจอโรคหัวใจตกใจมากว่าแบบเชี่ยกูกำลังเป็นโรคหัวใจเหรอวะแล้วก็ไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็คิดว่าอยากจะฟังขันทิเบตซาวแบบฮีลลิ่งซาวก็เลยเปิดขันทิเบตฟังแล้วอยู่ๆก็ค่อยๆซอฟลงจนเผลอหลับไปแล้วตื่นมาก็เลยคิดว่าสงสัยเราเหนื่อยแหละช่วงนี้เราน่าจะเหนื่อยเพราะว่าช่วงเตรียมงานแต่งเหนื่อยมากแกเหนื่อยมากจริงๆพอวันถัดไปปุ๊บอาการมาอีกแล้วตอนเที่ยงตุบแล้วตอนนั้นถ่ายละครอยู่แล้วแบบน้ำตาไหลเองโดยที่แบบไม่รู้มันหยุดไม่ได้แต่มันไหลแล้วมันรู้สึกไม่สงบสุขเอาซะเลยโชคดีที่วันนั้นถ่ายซีนที่ไม่ได้เห็นหน้าเยอะคืออยู่บนรถก็เลยวิ่งไปแบบบอกเขาว่าพี่ขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะแต่สิ่งที่พี่ทำคือวิ่งไปเอาหูฟังแล้วก็ยัดหูฟังแล้วก็ฟังขันทิเบตอีกรอบแล้วก็ค่อยๆแบบให้แบบมันสงบตัวเองแต่ตอนนั้นอยู่ๆก็เอะใจขึ้นมาว่ากูไม่ได้เป็นโรคหัวใจมันใกล้เคียงกับอาการแพนิคจังเลยคือถามว่าเราเป็นแพนิคอยู่แล้วแต่ปกติเราจะเป็นแพนิคแบบว่ามีสถานการณ์ที่เรารู้สึกไม่คอมฟอร์ตหรืออินซีเคียวอะไรเงี้ยจะแพนิคขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นเราคิดว่าฉันไม่ได้เครียดอะไรนี่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าแบบอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งไปเซิร์ชอาการแพนิคตรงทุกข้อตรงทุกข้อจริงๆก็เลยแบบเฮ้ยกูเป็นแพนิคหรออะไรเงี้ยก็เลยไลน์หาคนรู้จักหลายๆคนที่แบบเป็นแพนิคอยู่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเป็นอาการอย่างเงี้ยแพนิคใช่ไหมเพื่อรีเช็คแล้วก็โอเคใช่สุดท้ายเป็นแพนิคจริงๆก็เลยกลับมาคุยกับตัวเองว่าโอเคเกิดอะไรขึ้นใบเฟิร์นเพราะว่าตอนนั้นตัวเราเป็นเหมือนลูกโป่งที่อัดความเครียดแต่ไม่เจาะรูสักนิดนึงให้มันได้ระบายออกมาเลยมันไม่ไหวมันจะแตกอยู่แล้วเลยออกมาในรูปแบบของแพนิคเว้ยพอคุยกับตัวเองได้คำตอบปุ๊บว่าโอเคฉันกำลังกลั้นความรู้สึกตัวเองอยู่นะปล่อยออกมาใบเฟิร์นปล่อยออกมาหลังจากนั้นเป็นดีเพรสเลยค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากประมาณ2อาทิตย์ก่อนแต่งที่อยู่ๆความรู้สึกทุกอย่างระเบิดออกมาหมดเลยคือเฟิร์นต้องบอกว่าเฟิร์นเป็น depressed อยู่แล้วไม่มีอาการหนักๆมาประมาณ2ปีกว่าละก็ช่วงที่คบกับพี่บอมเป็นต้นมาเนี่ยแหละก็แบบอาการ depressed หายแต่ว่าอยู่ๆก็กลับมาหนักเนี่ยหลังแพนิคอะกลับมา depressed หนักแบบ red flag อะแบบอีกนิดนึงคือข้ามเส้นแล้วอะไปซึมแล้วก็แบบอารมณ์ไม่มีพลังแบบทุกคนที่เจอคือบอกว่าเฮ้ยจะแต่งงานแล้วทำไมดวงตามันถึงเศร้าขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าพี่บอมแบบรับมือพี่ได้ดีมากนะพี่บอมไม่เคยแบบเฮ้ยเธอหยุดร้องเลยอย่างเงี้ยถ้าพี่บอมเจอพี่อยู่ในแบบซอกหลืบตรงไหนของบ้านเรานั่งร้องไห้แบบพี่บอมสิ่งแรกที่ทำคือเข้ามากอดไม่ถามไม่อะไรทางนั้นแบบกอดจนกว่าพี่จะแบบสงบแล้วเราก็ค่อยคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกผิดมากก่อนหน้านี้พี่ไม่อยากให้พี่บอมรู้เลยเพราะพี่รู้สึกว่าเขาจะต้องรู้สึกแย่แน่ๆถ้าเขารู้ว่าพี่ร้องไห้หนักขนาดนี้ในแบบงานแต่งตัวเองอะไรเงี้ยแต่ไม่คือโอเคพี่ว่าพี่บอมรู้สึกแต่เขาโตแล้วอ่ะเขาแยกแยะได้ว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากแต่งหรืออะไรเงี้ยแต่พี่เป็นคนแบบไหนกันแน่อะไรเงี้ยสิ่งที่เขาทำก็คือแบบเฮ้ยเธอแบบงานแต่งเราอ่ะเราไม่ต้องสนใจใครนะแบบอยากให้แบบเรามีความสุขกันมันเป็นวันของเราอะไรเงี้ยซึ่งพองานแต่งจริงๆอ่ะทุกอย่างมันดีมากเว้ยมันดีจนถ้าพี่ย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองได้พี่ก็คงจะบอกตัวเองว่ามึงไม่ต้องเครียดใบเฟิร์นทุกอย่างวันนั้นมันจะดีมากเว้ยใบเฟิร์นมันมีความสุขมากมันเป็นอย่างที่มึงอยากให้เป็นทุกอย่างเลยอ่ะมันมีความสุขมากๆใบเฟิร์นแบบไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยอยากบอกทุกคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวอยู่ตอนนี้ว่าถ้าเครียดก็ต้องยอมรับด้วยนะหนึ่งคือเราไม่อยากให้สุขภาพจิตทุกคนเสียเครียดก็ยอมรับไปเลยว่าตัวเองเครียดไม่ต้องแบบปฏิเสธความรู้สึกตัวเองเราอยากจะบอกว่ายากมากๆนะที่จะมีงานแต่งไหนที่ไม่มีปัญหาแล้วเราคิดว่าไม่มีด้วยรู้ไว้เลยว่าทุกงานมีปัญหาหมดมันไม่ใช่แค่งานยูคนเดียวที่มีปัญหาฉันก็มีปัญหาเหมือนกันคือฉันก็ร้องไห้เยอะมากก่อนงานแต่งร้องไห้จนถึงขั้นว่าแบบไม่แต่งเราได้ไหมวะไม่ได้ไม่อยากแต่งกับคนนี้แต่แบบเราอยู่กันไปเลยได้ไหมหรือแบบรู้สึกว่าทำไมวันที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตอะความฝันของเราอะมันกลายเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีเรารู้สึกแย่มากในช่วงแบบเกือบเดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยกันตลอดแบบมันจะจบแล้วให้มันแบบผ่านไปสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายวันงานมันดีมากเว้ยมันดีมากๆจริงๆก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นเจ้าสาวทุกคนใครแบบไม่สบายใจตรงไหนก็ทักเฟิร์นมาได้เฟิร์นแบบเข้าใจความเครียดและอย่าเอางานเฟิร์นไปกดดันทุกคนนะเฟิร์นเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เห็นงานคนอื่นมาเยอะแล้วก็กดดันงานตัวเองมากแต่สุดท้ายทุกอย่างมันคือเราอ่ะมันดีที่สุดในแบบของเราในวันนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องนึงก็คงบอกถึงแบบพ่อแม่ของคนที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกคนว่าแบบเรารู้ว่าพ่อแม่ทุกคนเป็นห่วงลองให้งานแต่งเป็นหนึ่งในบททดสอบของการวางแผนและตัดสินใจร่วมกันของลูกของพวกคุณสุดท้ายแล้วมันจะมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเล็กๆน้อยๆแต่ให้เขาเป็นคนประสบสิ่งนั้นน่ะด้วยตัวของเขาเองหรือถ้าใครกำลังเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ละประสบปัญหานี้เราอยากจะบอกว่าอะไรบางอย่างไม่ต้องตามใจพ่อแม่ได้ก็ไม่ต้องตามใจอันนี้ไม่ได้บอกว่าให้เป็นคนไม่ดีหรืออะไรนะแต่สุดท้ายแล้วเราอยากให้ยูมองกลับไปในงานยูแล้วยูมีความสุขกับงานยูว่านี่คือสิ่งที่ฉันเลือกมานะอะไรเงี้ยแล้วยูจะมองกลับมาวันนั้นแล้วมีความสุขมากๆอย่างที่เรากับพี่บอมมองกลับไปในวันแต่งเรามีความสุขมากๆจริงๆขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมีอีกหลายๆบล็อกนะทั้งบล็อกที่เกี่ยวกับเรื่องชุดเสื้อผ้าหน้าผมเมคอัพอะไรเงี้ยแยกออกไปให้อีก1บล็อกนะคะแล้วเรามีบล็อกอะไรไหมเกี่ยวกับงานแต่งไม่มีแล้วมั้งรวบแล้วอะอ๋อมีอีกบล็อกนึงก็คือบล็อกการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเพราะว่าทุกคนทักว่าดิฉันสวยมากผอมลงเยอะมากหน้าดีอะไรดีมากมันมีการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอยู่ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่าเฟิร์นดูแลตัวเองยังไงลดความอ้วนยังไงดูแลผิวยังไงอะไรยังไงนะคะหมดแล้วถ้าใครอยากให้ทำ Q&A ก็ค่อยบอกเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราทำ Q&A กันโอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย